ความว่างคือพลังของการเปลี่ยนแปลงเจริญธรรมท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเหมือนยากแต่แท้จริงแล้วใกล้ตัวเรามากที่สุดหัวข้อของเราคือความว่างคือพลังของการเปลี่ยนแปลงหลายคนพอได้ยินคำว่าความว่างอาจจะรู้สึกว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรดูเหมือนขาดดูเหมือนสูญเสียแต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าความว่างไม่ใช่ความไม่มีแต่คือความไม่ยึดทำไมความว่างจึงเป็นพลังลองนึกถึงแก้วน้ำหนึ่งใบถ้าแก้วนี้เต็มอยู่แล้วเราจะเติมน้ำใหม่ลงไปได้ไหมไม่ได้เลยครับแต่ถ้าแก้วว่างน้ำใหม่จะถูกเติมเข้ามาได้ทันทีใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าใจเราเต็มไปด้วยความยึดความคาดหวังความโกรธความกลัวความอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วสิ่งใหม่ๆปัญญาใหม่ๆโอกาสใหม่ๆก็เข้าไม่ถึงใจเราพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเพราะยึดถือจึงมีทุกข์เพราะไม่ยึดถือจึงพ้นทุกข์ความว่างตามหลักพุทธไม่ใช่การหนีโลกความว่างไม่ใช่การไม่ทำอะไรไม่ใช่การปฏิเสธชีวิตไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการอยู่กับโลกโดยไม่ถูกโลกครอบงำเรายังทำงานยังดูแลครอบครัวยังใช้ชีวิตตามปกติแต่ใจไม่แบกไม่เกาะไม่เอาความสุขหรือความทุกข์มาเป็นตัวเรานี่แหละครับคือสุญญตาหรือความว่างจากตัวตนความว่างจากความยึดมั่นถือมั่นการยึดคือสิ่งที่ขวางการเปลี่ยนแปลงทุกคนอยากเปลี่ยนชีวิตอยากพัฒนาอยากก้าวไปข้างหน้าแต่เคยสังเกตไหมว่าสิ่งที่ขวางเราไว้ไม่ใช่สิ่งใหม่ที่ยังมาไม่ถึงแต่คือสิ่งเก่าที่เรายังไม่ยอมวางยึดความคิดเดิมยึดภาพลักษณ์เดิมยึดความสำเร็จในอดีตยึดความผิดพลาดในอดีตพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนเมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ใจจะเริ่มคลายเริ่มว่างและพร้อมเปลี่ยนความว่างทำให้ใจยืดหยุ่นไม่แข็งทื่อต้นไม้ที่แข็งเกินไปลมแรงนิดเดียวก็หักแต่ต้นไม้ที่ยืดหยุ่นลมพัดอย่างไรก็โค้งตามแล้วกลับคืนได้ใจที่ยึดมากจะแตกง่ายทุกข์ง่ายโกรธง่ายแต่ใจที่ว่างจะรับได้เรียนรู้ได้เปลี่ยนได้นี่คือพลังของความว่างไม่ใช่พลังที่ผลักแต่เป็นพลังที่เปิดฝึกความว่างได้อย่างไรในชีวิตประจำวันพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเข้าใจอย่างเดียวแต่สอนให้ลงมือฝึกวิธีง่ายๆมี3ข้อ 1. ฝึกสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ตามรู้การเคลื่อนไหวภายในกายยืนเดินนั่งนอนคอยรู้สึกตัวสติจะค่อยๆเพิ่มพลังใจจะค่อยๆตั้งมั่นรู้ทันปัจจุบันขณะได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ 2. รู้ทันอารมณ์ถ้าเรามีสติแข็งแรงพอเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นเราจะรู้ทันคิดก็แค่รู้ว่าคิดไม่ต้องเชื่อไม่ต้องต้าน 3. วางความเป็นเจ้าของสุขก็รู้เป็นสุขทุกข์ก็รู้เป็นทุกข์แต่ไม่พูดว่าของฉันฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะว่างโดยธรรมชาติเมื่อใจว่างชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนเองความเปลี่ยนแปลงที่แท้ไม่ต้องบังคับไม่ต้องฝืนเมื่อใจว่างปัญญาจะเกิดเมื่อไม่ยึดทางออกจะปรากฏหลายคนพยายามเปลี่ยนโลกแต่ลืมเปลี่ยนใจพระพุทธเจ้าสอนให้เริ่มที่ใจเพราะเมื่อใจเปลี่ยนโลกทั้งใบก็เปลี่ยนตามสุดท้ายลองถามตัวเองเบาๆวันนี้ว่าอะไรที่เรายึดอยู่แล้วถ้าวางได้ชีวิตจะเบาขึ้นแค่ไหนความว่างไม่ทำให้เราสูญเสียแต่ทำให้เราเป็นอิสระเมื่อไม่ยึดอะไรใจก็พร้อมรับทุกสิ่งใหม่ด้วยสติ
ด้วยปัญญาและด้วยความสงบขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกว่างจากการยึดว่างจากความเป็นตัวตนและพบพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายในใจของตนเองขอทุกท่านเจริญธรรมครับสาธุ